วัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณนิดอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์แล้ววันนี้คุณนิดก็นำกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะวันนี้คุณนิดจะให้เด็กๆนะคะมาทำแบบฝึกหัดเล่มนี้กันเลยค่ะในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะเด็กๆเปิดไปที่หน้า23ลองเปิดดูสิคะ23มีเลข2กับเลข3หน้านี้เลยค่ะในหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยเดินสำรวจภายในศูนย์แล้วได้ยินเสียงอะไรนำลงมาวาดภาพในนี้แต่ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้เด็กๆไม่ได้มาศูนย์ใช่ไหมคะครูนิดก็เลยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆฟังกันด้วยเด็กๆได้ยินเสียงอะไรที่ครูนิดนำมาเด็กๆก็นำมาวาดภาพในนี้ครูนิดขอแค่1อย่างแค่นั้นเองนะคะเด็กๆทำได้แน่ๆเลยพร้อมแล้วฟังค่ะได้ยินไหมคะถ้าได้ยินแล้ววาดภาพลงไปในนี้เลยค่ะแล้วคุณนิดจะมีเฉลยอยู่ท้ายคลิปนะคะใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วปิดสมุดให้เรียบร้อยดูว่าเด็กๆยังไม่ได้ทำหน้าไหนก็ทำได้เลยนะคะพอเสร็จแล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้คุณนิดขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย